เอ็นดูน้องพายุบุกอาณาจักรสวนคุณยายหนิงจอยสุดๆหอบฟางทำงานแข่งขันเป็นภาพที่น่ารักน่าเอ็นดูมากๆค่ะเมื่อชมพู่อารยาได้พาลูกๆทั้ง3คนพี่สายฟ้าพี่พายุและน้องเกลไปเที่ยวอาณาจักรสวนไร่นาของคุณยายหนิงที่ต้องบอกเลยค่ะว่าอุดมสมบูรณ์มากๆเต็มไปด้วยพืชผักนานาพันธุ์มองไปทางไหนก็เต็มไปด้วยสีเขียวชอุ่มทุกพื้นที่จริงๆค่ะนอกจากนี้ยายหนิงยังเลี้ยงไก่ไข่อีกด้วยก่อนหน้านี้ได้เห็นพี่พายุช่วยคุณยายเก็บไข่ไก่จากเล้ามาแล้วต้องบอกเลยว่าเด็กๆนั้นดูมีความสุขมากๆอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติและจากภาพล่าสุดยายหนิงกำลังถ่ายทำรายการครัวยายหนิงอยู่ที่สามารถติดตามได้บนช่อง YouTube และเบื้องหลังของคุณยายหนิงที่กำลังทำคอนเทนต์อยู่นั้นก็จะได้เห็นหนุ่มน้อยน้องพายุที่ขมักเขม้นและจอยสุดๆอยู่กับกองฟางที่หอบหิ้วเอาไปวางในแปลงผักเรียกว่าคุณยายทำอะไรพายุขอแจมด้วยแบบเต็มที่สุดๆไปเลยน่ารักมากจริงๆค่ะบอกให้มาดูช่องยายหน่อยไม่ต้องไปดูช่องอื่นเลยนะมาดูช่องยายนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ